คือพ่อหน้ามนจะไปเฮ็ดงานทางใหญ่อยู่แถวฝั่งทนทิมอ้ายไว้เมืองอุบลย้อนความจนเมื่อหนาวปีปลายปีหนึ่งแล้วน้องที่บ่รอยังบ่เห็นหน้าเฮ็ดหยังอยู่น้องลาบ่ส่งข่าวมาเป็นตานานใส่ว่าไปถึงทันทีสิบอกพี่ชายลุงเลยมาถึงปีปลายแม่งจะได้มาสร้างบนเทสัญญาบอกว่าสิมาเยี่ยมต่อหมอของกศนแล้วล่ะน้องเธอยิ้มซื่อๆเคยสัญญา